ลงมาด้วยตามด้วยหอมใช่ไหมอันนี้หอมใหญ่ใช่ไหมนี่นะเป็นหอมชุบแป้งทอดผักรวมนะครับเขาเรียกว่าแครอทครับอ๋อมีรวมตั้งหากด้วยมีแยกด้วยก็ใช่ครับลูกค้าจะทำอันนี้ได้แล้วนะครับมีออเดอร์เข้ามาเพียบเลยแม่ค้าทำไม่ทันนะประหลัดชาแนลนะประหลัดชาแนลนะครับคลิปนี้นะเราอยู่กันที่ถนนคนเดินโคยกี้จังหวัดราชบุรีนะครับนี่ทุกคนขบดูด้านหลังผมก่อนเขามุงอะไรกันนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะว่าเป็นอะไรเพราะร้านเนี้ยนะครับผมมายืนดูสักพักแล้วแบบโอ้ผู้คนเข้าไม่ขาดเลยแล้วแบบโอ้เนี่ยมุงกันแบบเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวตามเข้าไปดูเลยดีกว่าว่าคืออะไรนะครับไปเลยครับนี่นะอันนี้เป็นผักเขย่านะครับเดี๋ยวสวัสดีแม่ค้าก่อนแม่ค้าสวัสดีนะครับนี่เดี๋ยวพ่อค้ากำลังผสมแป้งอยู่เดี๋ยวสวัสดีพ่อค้าอีกทีหนึ่งนะครับนี่เดี๋ยวถามแม่ค้าหน่อยอันนี้มีผักกี่อย่างครับเนี่ย7 อย่างนะครับมีอะไรบ้างเลยข้าวโพดแครอทบรอกโคลีแล้วก็มีหอมใหญ่ครับมีเห็ดแล้วก็มีผักทองอ๋อโอเคนะครับมี7 อย่างนะครับทั้งหมดเดี๋ยวไปที่แม่ค้ากำลังยุ่งอยู่นะแป๊บหนึ่งอันนี้เป็นตัวฟักทองนะครับนี่นะลงมาด้วยตามด้วยหอมใช่ไหมอันนี้หอมใหญ่ใช่ไหมนี่นะฮะเป็นหอมชุบแป้งทอดนะครับมีผักทั้งหมด7 อย่างนะครับนี่ทอดนานไหมครับรู้แล้วแต่ผักทอดนานไหมกระทะหนึ่งอ่ะแต่ละอย่างแล้วเวลาไม่เท่ากันนะครับอันไหนค่ะอันไหนสินค้าก็ต้องใช้เวลาทอดนานเลยอ๋ออยู่ที่ชนิดแล้วก็ขนาดด้วยที่ชนิดของผักครับ
บางอย่างก็แป๊บเดียวนะ อันนี้ได้แล้วนะครับอีกแป๊บหนึ่งนะหอมเดี๋ยวได้แล้วนะครับนี่นะตอนนี้หอมบนหน้าร้านหมดแล้ว ตอนนี้คืออยู่ในกระทะนะครับ ลูกค้าต้องคอยแล้วนะครับนี่นะแต่ละอย่างนะครับน่าทานทั้งนั้นเลยนะครับเอาเลยดีครับสั่งได้เลยนะครับขอบคุณครับนี่นะ เป็นโทนนะ อันนี้เป็นผักอะไรเอ่ยผักรวมนะครับ แล้วก็เอาคอรี่แล้วก็แครอทครับ อ๋อมีรวมเป็นคนตั้งหากด้วยมีแยกด้วย ว่าใช่ครับที่ลูกค้าจะสั่งอะครับ อ๋อแล้วผมเข้าใจว่ารวมแล้วก็หยิบมารวมเฉยๆก็คือรวมก็ทอดรวมกันเลย ก็รวมก็ได้ครับไม่คือถ้าจะทอดทีละอย่างมันทอดไม่ทัน ทอดไม่ทัน เลยทอดรวมครับ ทอดรวมเลยเลยเป็นอีกหนึ่งเมนู ใช่ นี่นะนี่เดี๋ยวเราไปดูตรงนี้นะครับนี่คือจะเป็นการผสมเห็ดนะครับนี่โอ้โหพอทอดแล้วมันเหลืองอย่างนี้เองมันน่าทานมากนะครับนี่ให้ดูชัดๆแบบนี้เลยนะโอ้โหตอนนี้ฝั่งทางนู้นนะแม่ค้าไม่ทันแล้วนะลูกค้าเต็มร้านเลยนะครับ
พ่อค้าบอกไม่ทันแล้วโอ้อันนี้เขาทำอะไรกันหน้าร้านเฮ้นะโอ้เยอะมากนะครับหน้าร้านนะนี่เดี๋ยวผมไปยืนฝั่งโน้นดีกว่าดูแม่ค้าเขย่าบ้างนะครับตอนนี้ออเดอร์เข้ามาเพียบเลยแม่ค้าทำไม่ทันนะเดี๋ยวนะตอนนี้ยังไม่ได้คุยแม่ค้านะว่าที่เห็นตรงนี้มี6ผงนะครับเดี๋ยวเราค่อยคุยอยู่ตอนนี้แม่ค้ายุ่งอยู่แป๊บหนึ่งอันนี้คือรวมใช่ไหมใช่ค่ะรวมอย่างนี้เท่าไหร่ครับ40 บาทนะครับอ๋อ30ก็ได้40ก็ได้ใช่ไหมอ๋อเริ่มต้นที่30 บาทพอแล้วนะคะเอาเม็ดกับฟักทองค่ะไม่ได้อะไรที่ค้าสั่งได้เลยนะครับ 10ถุงกินดูแล้วขอรวมอย่างให้30 บาทค่ะรวมได้ใส่ปาปริก้ากะทิของพี่อะไรนะพี่ผม50ได้เอาเลยว่าอันนี้เป็นผักรวมอีกแล้วขายดีมากผักรวมนะครับ
เลยทีเดียว ครับ จบทีเดียวได้ทุกอย่างนี่เดี๋ยวสอบถามกันมีผงอะไรบ้างครับเนี่ย ชีสบาร์บีคิวปาปริก้าสไปซี่วิงแซบ5 ชนิด5อย่างกับ 1 ชีสนะครับ แล้วก็มีออริจินอลเป็นน้ำจิ้ม อ๋อเรามีออริจินอลเป็นเป็นน้ำจิ้มให้นะครับ หรือซื้อเปล่าๆไปทานกับน้ำพริก นะแนะนำนะทานกับน้ำพริกอร่อยมากนะครับ อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้50 บาท โอ้โหเต็มถุง ต้องเอาบัตรคิวไหมคะ ขับจีรอได้เลยนะ ใส่ผงกับน้ำ เอาเห็ด40ค่ะใช่อะไรเอามีอะไรบ้างนะคะบาร์บีก้าบาร์บีคิวแซ่บชีสแล้วก็สไปซี่ค่ะเอาสไปซี่ค่ะเด็ดนางฟ้าหัวกระเจ้าแครอทต่าง อันนี้เป็นเห็ดนะครับ นี่มาดูวิธีการทอดนะอันนี้เป็นเห็ด อันนู้นเป็นฟักทองนะครับ นี่นะนี่อันนี้สุกแล้วนะครับนี่นะอันนี้เอามาพักน้ำมันไว้ก่อนนะครับนี่นะเสร็จแล้วนี้ลงอะไรต่อ ลงเห็ดครับ ลงเห็ดนะครับนี่นะแล้วก็มาลงเห็ดต่อโอ้นี่ทำไม่หยุดเลยนะ ขนาดไม่หยุดนี่ยังไม่ทันเลย
เนี่ยทอดไปผสมไปนะครับแรกเราก็รวมนะอันนี้ขายทุกวันไหมครับที่นี่ ขายแค่ทุกเสาร์อาทิตย์กันพฤหัสครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์จันทร์พฤหัสตรงนี้เลยใช่ไหม อยู่ตรงนี้ทุกเสาร์อาทิตย์ครับแต่ว่าจันทร์กับพฤหัสผมอยู่ที่ตลาดสิงห์ อ๋อตลาดเลยนะ ตลาดสิงห์ ตลาดสีเมืองนะครับ อาคารที่8ครับอาคารพลาซ่า อ๋ออาคารพลาซ่านะครับโอ้โหนั้นแม่ค้าก็เขย่าไม่หยุดเลยนะเต็มกระปุกเลยอันนั้นนะครับไอ้ฝั่งข้างหลังนี่พ่อค้าก็ทอดไม่หยุดเลยเหมือนกันนี่เตรียมมาอันใหม่อีกแล้วอันนี้เตรียมรอกระทะต่อไปเป็นอะไรอันนี้ ข้าวโพดอ่อนกับบรอกโคลีครับ กระเพาะอ่อนกับบรอกโคลี่นะครับนี่นะอันนี้ทำกันไม่ได้หยุดเลยนะทอดไม่ได้หยุดกันจริงๆนะครับโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณสำหรับการรับชมและก็ติดตามนะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ปักหลัก Channel ด้วยนะครับก็ปักหลัก Channel เราก็จะมาหาของอร่อยๆนะให้ท่านได้ตามมาชมมาชิมกันเป็นประจำเลยนะครับก็ขอท้าสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับครับนี่แม่ค้าย่งอยู่แม่ค้าขอบคุณนะครับครับสวัสดีครับ